ในกรณีอิงเนี่ยหลายคนก็อาจจะมองมาแล้วคิดว่าเอ้าก็เด็กบ้านรวยนี่ทำตัวไม่หัวมากยังไงก็สำเร็จป่ะหายนะนะครับลาแมตัดสินใจฟ้องอิงขึ้นมาทุกวันนี้อิงยังไม่กล้าผ่อนรถเลยทุกคนให้ตายเหอะวันนี้ฉันไม่ทำ OT นะฉันจะรีบกลับบ้านไปทำ YouTube มาถึงจุดที่เริ่มคิดหนักแล้วว่าจะลาออกดีไหมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่เซกเมนต์ใหม่ของช่องนะครับเป็นคลิปที่จะลงทุกวันพุธเว้นพุธชื่อว่าคลิกหลังคลาสเป็นรายการที่จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนอกคลาสส่วนผสมสกินแคร์และมาเผชิญโลกหลังคลาสไปกับอิงนะครับจริงๆเป็นรายการที่อิงอยากทำมานานมากแล้วนะครับเพราะว่าอยากจะให้พวกเราได้สนิทกันมากขึ้นเรียนรู้กันและกันผ่านมุมมองอื่นๆนอกเหนือจากสกินแคร์บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านบล็อกพาเที่ยวกิจกรรมแปลกใหม่นะครับหรือว่าเชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษมาหรือแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับการเรียนแล้วก็การทำงานอย่างเช่นสกิลการอ่านเปเปอร์การจดโน้ตการอ่านงานวิจัยการพรีเซนต์งานหรือว่าการฝึกภาษาอังกฤษยังไงให้เก่งในแบบฉบับของอิงนะครับก็ถือว่าพลิกหลังคลาสเนี่ยก็เป็นพื้นที่สำหรับ Creative Freedom นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหนเนี่ยก็บอกให้อิงรู้ได้ในคอมเมนต์เซกชันด้านล่างเลยนะครับวันนี้เนี่ยเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่นะครับอิงเชื่อเลยว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะกำลังมีการแพลนชีวิตกันอยู่เนาะซึ่งอิงเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะครับเริ่มไม่ค่อยเห็นตัวเองทำงานในบริษัทหรือว่าในออฟฟิศกันแล้วรู้สึกท้อหาแพชชั่นไม่เจอนะครับแล้วก็อยากจะทำงานในสายอาชีพที่ได้มีอิสระในการทำงานมากขึ้นอย่างเช่นการเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์หรือว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะครับซึ่งอิงก็เคยเป็นหนึ่งในคนพวกนี้มาก่อนใน EP ที่1ของคลิกหลังคลาสเนี่ยอิงก็เลยอยากที่จะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของอิงตลอด3 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่การลาออกจากงานประจำที่ออฟฟิศเงินเดือน 30,000 กว่าบาทนะครับมาเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ full time และมาเป็นเจ้าของแบรนด์สกินแคร์ในวันนี้เป็น3 ปีที่มีทั้งโมเมนต์ท้อจนอยากเลิกทำนะครับแล้วก็มีความสุขมากๆจนน้ำตาไหลแล้วก็ขี้มูกโป่งเลยวันนี้เนี่ยอิงจะมาเล่า journey ของอิงให้ฟังแบบเรียลๆเลยมันอาจจะมีมุมที่ไม่ได้สดใสหรือว่าง่ายเหมือนที่หลายๆคนคิดแต่เป็นสายอาชีพที่ถ้าให้อิงเลือกว่าจะต้องทำใหม่อีกรอบหนึ่งไหมเนี่ยอิงก็จะเลือกแบบเดิมแบบไม่มีความลังเลเลยนะครับก็หวังว่าจะมีแนวทางมีแรงบันดาลใจหรือว่ามีความรู้อะไรบางอย่างให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังดูอยู่นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะทราบกันแล้วแหละว่าอิงเรียนจบปริญญาตรีมาจากที่ USC นะครับในคณะบริหารธุรกิจตอนปี 4เนี่ยแทบทุกคนเลยนะครับมีแพลนที่จะไปต่อสายอาชีพ Finance หรือไม่ก็ Consulting แต่อิงรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละว่าถึงมันจะเป็นอะไรที่อิงทำได้ดีเนี่ยแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่อิงอยากทำเลยนะครับคืออิงมี passion ในหลายๆด้านนะครับด้านดนตรีสกินแคร์นะครับกราฟิกแล้วก็ตัดต่อแล้วก็แฟชั่นแต่ทุกอย่างมันเป็นแค่ hobby หรือว่างานอดิเรกเท่านั้นนะครับตอนนั้นเนี่ยมันยังมองไม่เห็นเลยว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเอาไปต่อยอดเป็นงานประจำได้ยังไงแต่ภาพเดียวที่อยู่ในหัวตอนนั้นที่มันชัดมากๆเลยนะครับก็คืออิงอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ซึ่งยังไม่รู้เลยว่าจะขายอะไรนะครับแค่รู้ว่าอยากขายของแล้วก็รู้ว่าต้องมีประสบการณ์มากกว่านี้อีกถึงจะสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ต้องมีเวลาเรียนรู้จากการทำงานให้คนอื่นมาก่อนนะครับตอนนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจกัดฟันนะครับแล้วก็สมัครเข้าไป consulting ก่อนซึ่งอาชีพเนี้ยก็คือการเป็นที่ปรึกษาให้กับพวกบริษัทใหญ่ๆทั้งหมดในไทยอย่างเช่นพวกธนาคารบริษัทพลังงานแบบปตท.นะครับหรือว่าพวกอสังหาต่างๆคือบริษัททั้งหมดที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ในไทยแหละเราก็จะให้คำปรึกษาเขาในทุกด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์การบริหารจัดการคนบัญชีหรือว่าเทคโนโลยีนะครับคิดว่าอาชีพนี้แหละเป็นอาชีพที่น่าจะสามารถทำให้เราเนี่ยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในหลายๆอุตสาหกรรมได้เพราะสายอาชีพ consulting เนี่ยเปลี่ยนโปรเจกต์เปลี่ยนลูกค้าแทบทุกเดือนเลยอิงเชื่อเลยว่าหลายๆคนที่ดูอยู่กำลังเครียดแล้วก็กดดันตัวเองมากๆว่าฉันจะต้องหา passion ให้ตัวเองให้ได้แล้วก็ฉันต้องมีอาชีพที่ตอบสนอง passion ของฉัน 100% ไม่งั้นชีวิตของฉันจะไม่มีความหมายซึ่งบทเรียนที่สำคัญที่สุดในช่วงชีวิตนั้นของอิงนะคืออิง realize ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องให้ passion เป็นตัวนำทางของเราในทุกโอกาสนะครับการที่เราได้ลองอะไรใหม่ๆที่มันท้าทายหรือว่าที่เราอาจจะไม่ชอบเนี่ยมันอาจจะทำให้เราค้นพบ passion ใหม่ๆหรืออย่างน้อยๆมันช่วยให้เราได้เก็บประสบการณ์ใหม่ๆที่เราสามารถเอาไปต่อยอดได้ในอนาคตอย่าปล่อยให้มันผ่านไปแค่เพราะว่ามันไม่ใช่ passion ของเรา1 2 3จริงๆน่า
อิงน่าจะไปหมดเลยช่วงเนี้ยทุกวันตอนเย็นตอนแรกใช่ไหมก็ถ้าป้าจิ๋มว่า Fast forward มาปี 2020 นะครับช่วงนั้นเนี่ยอิงเริ่มหันมาช่วยงานธุรกิจของที่บ้านมากขึ้นซึ่งก็เป็นธุรกิจทำโรงงานสกินแคร์เพราะตัวเองมีความรักในด้านสกินแคร์มาตั้งแต่ไหนแต่ใดแล้วด้วยความที่มีปัญหาผิวมาตลอดเลยเนี่ยก็เลยมีความหมกมุ่นในการศึกษาส่วนผสมอยากรู้จักการทำงานของผิวแล้วก็เบื้องหลังสกินแคร์ตัวหนึ่งมากขึ้นนะครับวันเสาร์เนี่ยอิงก็จะไปอยู่ที่โรงงานนะครับช่วยฝ่าย R&D หรือว่าอาจจะช่วยฝ่าย Sales Pitch ลูกค้าส่วนวันอาทิตย์เนี่ยอิงก็จะเข้าเรียนการผลิตเครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์ที่มหาลัยเกษตรวันธรรมดากลับบ้านมาก็จะอ่านงานวิจัยจนถึงดึกทุกคืนเลยนะครับไม่รู้ตอนนั้นเอาแรงกล้ามาจากไหนแต่จำได้ว่าสนุกกับมันมากเหมือนเป็นการเติมพลังให้ตัวเองหลังจากทำงานที่น่าเบื่อในออฟฟิศมาทั้งอาทิตย์อิงว่าสำหรับคนที่เรียนมาตรงสายกับ passion ของตัวเองมันเอาสิ่งนั้นไปต่อยอดเป็นอาชีพหลักได้ค่อนข้างง่ายในอนาคตแต่อิงเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้เลือกเรียนในสิ่งที่ตัวเองมี passion มาหรอกเราสมัครเข้ามหาลัยกันตอนอายุ18-19นะครับตอนนั้นยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยจะให้ทำแค่อาชีพที่เราเรียนมาตรงสายตอนอายุ18ทั้งชีวิตหรอมันเป็นไปไม่ได้อย่าเอาตัวเองใส่กรอบว่าฉันเรียนมาด้านนี้ฉันจะต้องทำสิ่งที่เกี่ยวกับสิ่งนี้ไปตลอดทั้งชีวิตอิงบอกเลยว่าทุกวันนี้อิงเก่งสกินแคร์มากกว่าเก่งบริหารธุรกิจซะอีกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีเป้าหมายว่าอยากให้ passion มาเป็นอาชีพหลักสักวันหนึ่งเนี่ยคุณต้องมีวินัยในการฝึกฝนมันนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณไม่ได้เรียนมาตรงสายก็วันนี้เนี่ยอยากจะลองมาทำวิดีโอรีวิวสกินแคร์แบบที่แตกต่างจากวิดีโออื่นๆนิดนึงนะครับโดยการดูที่ส่วนผสมหรือว่า ingredient list เป็นหลักนะครับช่วงประมาณกลางปี 2020 เนี่ยตอนนั้นโควิดกำลังระบาดหนักเลยนะครับแล้วก็กรุงเทพอยู่ในล็อกดาวน์มาประมาณ 2-3 เดือนแล้วแหละตอนนั้นมีเวลาว่างเยอะมากเพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปไซต์ลูกค้าทุกวันนะครับช่วงนั้นก็แอบดู YouTube เยอะมากเลยนะครับแล้วก็เจอรีวิวสกินแคร์หลายๆอย่างที่ยิ่งดูยิ่งหงุดหงิดมีพวกรีวิว before after แบบปลอมๆรับสปอนเซอร์แล้วไม่แจ้งการตลาดขายฝันแล้วก็การท่องสคริปต์โดยที่ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่พูดออกไปมันถูกต้องหรือไม่มี misinformation เยอะมากนะครับที่อิงเชื่อเลยว่าทำให้คนไทยหลายๆคนดูแลผิวตัวเองได้แบบผิดวิธีนะครับแล้วก็สับสนยิ่งกว่าเดิมซึ่งเมื่อก่อนอิงก็เคยเป็นเหยื่อการตลาดพวกนี้มาหมดแล้วนะครับถึงเป็นคนที่ไม่เคยมีผิวดีสักทีก็เลยอยากใช้ความรู้ตอนนั้นให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็อยากที่จะเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นกลางแล้วก็ถูกต้องให้กับคนไทยทุกคนในเวที่ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนก็เลยตัดสินใจหยิบ iPad ขึ้นมานะครับตั้งลงไปบนพื้นแล้วก็ใช้กล้องหน้าเนี่ยแหละถ่ายคลิปพลิกหลังกล่อง EP แรกเมื่อต้นเดือนอิงก็เพิ่งมีสัมภาษณ์ไปกับพี่ก๊อตจินะครับรายการ How to ของ Harper's Bazaar เกี่ยวกับการเริ่มทำช่องพลิกหลังกล่องนะครับก็สามารถไปกดดูได้แล้วก็มีสอนวิชาถอดรหัสความสำเร็จช่องพลิกหลังกล่องสอนวิธีการเริ่มทำคอนเทนต์รีวิวบิวตี้สำหรับใครที่อาจจะอยากมีอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักนะครับเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ทั้ง2อันไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่สนใจช่วงนี้เนี่ยอิงก็เลยได้มีเวลาคิดไตร่ตรองจริงๆนะครับว่าช่องเนี้ยทำไมถึงมีคนสนใจซึ่งสรุปออกมาแล้วนะครับคำแนะนำแรกเลยที่สามารถให้ได้เนี่ยก็คือหลายคนมี passion ในการทำคอนเทนต์หรือว่าการทำธุรกิจส่วนตัวแต่ passion มันเป็นแค่ครึ่งหนึ่งของสมการเท่านั้นอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันคือฉันมีมุมมองหรือว่ามีวิธีการเล่าเรื่องหรือว่ามี product หรือ service อะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่นที่จะสร้าง value ให้กับคนดูได้ในแบบฉบับที่ยังไม่มีใครทำได้สิ่งนี้เนี่ยเราเรียกว่า USP นะครับหรือว่า unique selling proposition เป็นคำที่เด็กบริหารธุรกิจทุกคนจะต้องรู้จักนะครับการที่เราจะเปลี่ยน passion ให้เป็นคอนเทนต์ที่คนติดตามหรือว่าเปลี่ยนให้มันเป็นอาชีพหลักของเราได้เนี่ยเราต้อง match passion ของเรากับ USP ให้ได้เช่นถ้าคุณมี passion อบขนมอยากเปิดคาเฟ่เนี่ย USP ของคาเฟ่ของคุณคืออะไรมันแตกต่างจากอีกแสนคาเฟ่รอบตัวคุณยังไงสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับกับพลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมอิงก็ทำพลิกหลังกล่องมาครึ่งปีแล้วแหละลงคลิปทุกวันอาทิตย์แบบไม่เคยขาดตอนนั้นรู้สึกว่าใจมันไปอยู่ตรงนั้นหมดแล้วนั่งอยู่ในออฟฟิศก็คิดแต่คอนเทนต์นะครับมี2แท็บหนึ่งทำงานอีกแท็บหนึ่งคิดพลิกหลังกล่องจ้องแต่นาฬิกาว่าเมื่อไหร่จะเลิกงานวันนี้ฉันไม่ทำ OT นะฉันจะรีบกลับบ้านไปทำ YouTube มาถึงจุดที่เริ่มคิดหนักแล้วว่าจะลาออกดีไหมแต่เรื่องเงินเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากนะครับการลาออกจากงานประจำมา pursue passion ของคุณไม่ว่าจะเป็น content creator หรือว่าเจ้าของธุรกิจเนี่ยมันมีความเสี่ยงมากวันนี้คนดูอาจจะชอบคุณแต่พรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับทุกวันนี้อิงยังไม่กล้าผ่อนรถเลยทุกคนให้ตายเหอะ
ในกรณีอิงเนี่ยหลายคนก็อาจจะมองมาแล้วคิดว่าเอ้าก็เด็กบ้านรวยนี่ทำตัวไม่หัวมากยังไงก็สำเร็จป่ะ จริงๆแล้วอ่ะป๊าหมาเลี้ยงอิงค่อนข้างเคร่งครัดมากๆนะครับทุกคนเพื่อนๆในสังคมที่อิงโตมาด้วยอ่ะแทบทุกคนมีเงินเดือนจากที่บ้านทุกเดือนมีบัตรเครดิตอยากจะซื้อแบรนด์เนมซื้อบ้านซื้อรถอะไรได้ทุกเมื่อแต่พออิงจบมหาลัยแล้วกลับมาที่ไทยเนี่ยเงินทั้งหมดที่อิงมีอยู่อ่ะต้องโอนกลับไปให้ป๊าหมาหมดเลยแล้วก็ไม่มีเงินเดือนจากที่บ้านนะครับใช้ชีวิตบนเงินเดือน 30,000 กว่าบาทจากงานคอนซัลทิงเนี่ยแหละเพราะหมาป๊าถือว่าส่งเรียนจนจบแล้วทำหน้าที่เสร็จแล้วนะครับที่เหลือให้ไปหาเอาเองเลี้ยงแบบอเมริกันสุดๆแต่สุดท้ายอ่ะอิงอยู่บ้านไม่มีค่าเช่านะครับวันไหนอิงกินข้าวที่บ้านก็ไม่ต้องเสียค่าอาหารอิงมีการศึกษาที่ดีนะครับถึงแม้ว่าพรุ่งนี้ทุกอย่างจะพังพินาศหายนะนะครับลาแมตัดสินใจฟ้องอิงขึ้นมาก็ยังหางานประจำได้นะครับคืออิงมี safety net หลายๆอย่างที่ทำให้อิงกล้าจะลาออกมาเพื่อ pursue หรือว่าวิ่งตาม passion แต่ก็ยังเป็นการตัดสินใจที่ต้องคิดหนักมากๆเหมือนกันนะป๊าไม่ได้ส่งอิงไปเรียนหมดไปหลายล้านนะครับเพื่อให้อิงอ่ะกลับมานอนอยู่บ้านแล้วก็ใช้เงินพวกเขาต่อตอนนั้นก็เลยดูเงินในบัญชีแบบจริงจังซึ่งก็มีเงินเก็บจากเงินเดือนเกือบ2 ปีนะครับอยู่ประมาณนึงก็คำนวณออกมาแล้วว่าโอเคด้วยเงินเท่านี้น่าจะทำให้อิงออกมาทำพลิกหลังกล่องได้แบบเต็มตัวประมาณ1 ปีหลังจากนั้นถ้าล้มเหลวก็กลับไปหางานประจำนะครับถามว่าสปอนเซอร์เข้าไหมตอนนั้นก็เข้านะครับเข้าตั้งแต่วันแรกเลยแต่ช่วงปีแรกเนี่ยอิงตั้งเป้าไว้ว่าจะไม่รับงานเลยนะครับเพราะว่าอยากที่จะสร้างช่องให้มันน่าเชื่อถือก่อนก็เลยต้องวางแผนการเงินให้ฉลาดมากๆใครก็ตามที่อยากจะลาออกจากงานประจำมาทำตาม passion เนี่ยอิงแนะนำว่าให้คิดหนักๆแล้วก็คิดนานๆนะครับและทำงานที่เป็น passion ควบคู่ไปกับงานประจำเป็น side job ไปก่อนสักพักหนึ่งมันเหนื่อยแน่นอนนะครับคุณไม่ได้นอนเต็มอิ่มแน่นอนคิดดูว่าตอนนั้นนะอิงทำ consulting อยู่ Big 4 นะครับเรียนหนังสือไปด้วยอ่านวิจัยไปด้วยทำพลิกหลังกล่องไปด้วยแล้วก็ช่วยงานโรงงานที่บ้านไปด้วยทำได้ไงวะแต่มันเป็นเซฟโซนที่ทำให้คุณสามารถซื้อเวลาให้ตัวเองได้ในภายภาคหน้าเพราะเมื่อไหร่ที่คุณออกมาทำตามความฝันจริงๆเนี่ยคุณแบกรับภาระทั้งหมดด้วยตัวเองหมดเลยนะครับมันเป็นดาบสองคมนะทุกคน ปีที่ผ่านมาก็เป็นปีแรกที่อิงก้าวมาในอีกบทบาทหนึ่งนะครับซึ่งก็คือการเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นการตัดสินใจที่ความเสี่ยงสูงกว่าตอนที่อิงลาออกมาเป็น content creator ซะอีกเพราะว่ามันมีเงินลงทุนเข้ามาเกี่ยวข้องอิงจดบริษัทด้วยเงินทุน2 ล้านนะครับถ้าจำไม่ผิดซึ่งตอนนั้นน่ะอิงอยากให้มันเป็นเงินจากเงินเก็บของพลิกหลังกล่องทั้งหมดเลยเพราะตอนนั้นก็ทำรายได้หลายล้านแล้วแหละแต่สุดท้ายป๊าหมาก็ช่วยออกด้วยนะครับเพราะว่าจะได้มีผู้ถือหุ้นคนอื่นๆที่ช่วยแบกรับความเสี่ยงของการทำธุรกิจด้วยออฟฟิศแรกเนี่ยเป็นห้องเล็กๆเลยนะครับอยู่ชั้นบนโรงงานของมาขนเก้าอี้มาจากบ้านนะครับแล้วก็ใช้โต๊ะไม้เก่าของอากงน้องการ์ตูนนั่งพรินท์ออเดอร์แล้วก็แพ็คของอยู่มุมนึงนะครับแล้วก็อิงกับพี่ชายก็นั่งคิดงานอยู่อีกมุมนึงว่างๆก็ไปช่วยเขาแพ็คพัสดุถึงสภาพทุกอย่างมันจะดิบมากเลยเนี่ยแต่ว่าเราไม่เคยมีไฟไม่เคยมีแรงกล้าในการทำอะไรสักอย่างมากขนาดนี้มาก่อนเลยอะเพราะว่าอิงกัวเป็นแบรนด์ที่อิงเรียกว่าเป็น social experiment อิงไม่ได้แค่มาขายของอะอิงอยากที่จะมาท้าทายวงการสกินแคร์แล้วก็ท้าทายตัวเองด้วยแหละว่าจะสามารถสร้างสกินแคร์แบรนด์ที่มันตรงตามอุดมคติตามมาตรฐานแล้วก็ตามค่านิยมต่างๆที่อิงพูดอยู่บนช่องพลิกหลังกล่องตลอดได้หรือเปล่าถึงแม้ว่ามันจะสวนกระแสหลายๆอย่างที่คนอื่นๆกำลังทำอยู่ในตลาดแบรนด์ที่ไม่ขายความกลัวแบรนด์ที่ไม่ได้เอาการตลาดแต่ว่าเอางานวิจัยที่ดีเป็นตัวกำหนดสูตรแบรนด์ที่หลักโลกแต่ไม่ฟอกเขียวอะแบรนด์ที่จะชูสารสกัดแล้วก็งานวิจัยของคนไทยได้ดีและแบรนด์ที่เข้าใจว่าสกินแคร์ที่ดีอะควรเป็นสกินแคร์ที่เรียบง่ายในราคาที่จับต้องได้และมาช่วยผลักดันมาแก้ไขแล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลงที่เราอยากเห็นในวงการนี้ทุกวันนี้ใครมาถามอิงว่าคู่แข่งของอิงกุคือใครเอาตรงๆอ่ะอิงก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอิงเชื่อว่าไม่มีใครกำลังทำสิ่งที่อิงทำอยู่ไม่ได้มองเลยว่าใครทำอะไรอยู่นะครับอิงแค่รู้ว่าอิงมาเพื่อทำสิ่งเนี้ยแล้วจะทำมันให้เต็มความสามารถทุกวันนี้อาจจะดูเหมือนกับว่าเองทำทุกอย่างได้ราบรื่นสบายบรูนะครับเกิดมาเพื่อเป็น boss bitch แต่ไม่เลยทุกวันนี้อิงมีทีมที่เก่งที่มี passion ในการทำงานคอยซัพพอร์ตอยู่พี่ๆน้องๆในทีมอิงกุ20 กว่าคนม้าป๊าคุณป้าอาแปะที่มีประสบการณ์มหาศาลเพื่อนๆที่ดูอยู่ทางบ้านที่คอยให้กำลังใจอิงเสมอแล้วก็เพื่อนๆครีเอเตอร์คนอื่นๆในวงการนะครับพี่อูนเอ็กโคแม็กซิมยีนที่คอยเป็นกำลังใจดีๆแล้วก็เพื่อนที่รับฟังอิงในยามที่อิงร้องไห้อะทุกวันนี้อิงเจอปัญหา
หรืออิงเจอดราม่าอะไรก็ตามรู้สึกว่าพร้อมรับมือเพราะว่ารู้ว่าเราจะผ่านมันไปได้ตอนที่อิงลาออกจากงาน consulting มาเป็น content creator เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาชีวิตที่เหงามากๆเลยคิดคอนเทนต์คนเดียวถ่ายคลิปคนเดียวตัดต่อคนเดียวไม่รู้จักใครในวงการเลยแล้วก็ไม่มีเพื่อนคนไหนที่เข้าใจสายอาชีพนี้เลยแต่ทุกวันนี้มี support system ที่ดีมากๆเลยที่ช่วยเปิดประตู opportunities ใหม่ๆให้เราตลอดแล้วก็คอยช่วยในด้านที่เราไม่ถนัดนะครับเพราะว่าคนเรามันไม่สามารถเก่งไปได้ทุกอย่างทำให้อิงวิ่งไปถึงความฝันได้เร็วขึ้นมันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในฐานะ content creator แล้วก็เจ้าของธุรกิจแล้วอิงก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่เดินทางไปกับอิงใน journey นี้นะครับ อีก 4 เดือนอิงกุครบรอบ 1 ปีนะครับแล้วก็พลิกหลังกล่องครบรอบ 3 ปีและทุกวันนี้อิงยังเรียนรู้จากความผิดพลาดอยู่ทุกวันนะครับยังมีอะไรอีกเยอะมากที่อิงไม่รู้นะครับแล้วก็ยังต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่อไปแต่ก็ดีใจนะครับที่วันนี้ได้มาแชร์บทเรียนหลายๆอย่างของอิงตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาให้เพื่อนๆในไดอารี่พลิกหลังคลาสอันนี้นะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้มันจะมี energy ดีๆบางอย่างนะครับที่ส่งต่อไปให้ถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กำลังดูอยู่ลิงก็ขออยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจเล็กๆให้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่มีความฝันมี passion แล้วก็มีแรงกล้าในการทำสิ่งที่ตัวเองรักนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยนะครับที่ให้อิงได้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะครับแล้วเราเจอกันใหม่วันอาทิตย์ใช่ไหม บ๊ายบายนะครับ